ในวันที่ 1 กันยายน 1953 วิลเลียม สกอร์วิลล์ได้ใช้เลื่อยเจาะรูกับที่หมุนมือถูกๆเจาะเข้าไปในกะโหลกของชายหนุ่มเพื่อตัดชิ้นส่วนที่สำคัญของสมองของเขาและดูดมันออกมาผ่านท่อโลหะนี่มันไม่ใช่ฉากจากหนังสยองขวัญหรือรายงานของตำรวจที่ฟังดูน่าสยดสยองดร.สกอร์วิลล์เป็นหนึ่งในแพทย์ศัลยกรรมระบบประสาทที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดในช่วงเวลานั้นและชายหนุ่มคนนั้นก็คือเฮนรี่ โมไลสันผู้ป่วยชื่อดังที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อ HM โดยเคสของเขานี้ทำให้เราเข้าใจการทำงานของสมองของเราได้ลึกยิ่งขึ้นในวัยเด็กเฮนรี่ได้ประสบอุบัติเหตุส่งผลให้กะโหลกร้าวแล้วก็เริ่มมีอาการชักหน้ามืดและร่างกายสูญเสียการควบคุมในเวลาต่อมาหลังจากที่ต้องทนการกำเริบของอาการเหล่านี้นานหลายปีและส่งผลให้เขาต้องออกจากโรงเรียนมัธยมเฮนรี่ผู้ไร้หนทางจึงได้ไปหาดร.สกอร์วิลล์ซึ่งเป็นหมอที่เป็นที่รู้จักในเรื่องการทำการผ่าตัดที่มีความเสี่ยงต่อตัวผู้ป่วยการทำการผ่าตัดสมองส่วนหน้าบางส่วนได้ถูกใช้ในการรักษาผู้ป่วยจิตเวชมาหลายสิบปีแล้วโดยอิงจากแนวคิดที่ว่าหน้าที่การทำงานทางด้านจิตใจต่างๆนั้นจะถูกยึดโยงอยู่กับพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของสมองหลังจากที่เขาใช้วิธีการเหล่านี้ในการลดอาการชักจากโรควิกลจริตได้สำเร็จสกอร์วิลล์ก็ตัดสินใจที่จะผ่าฮิปโปแคมปัสของ HM ออกโดยสมองส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งของสมองส่วนกลางซึ่งเกี่ยวข้องกับอารมณ์แต่ยังไม่มีใครรู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรตอนแรกมันดูเหมือนว่าการผ่าตัดจะสำเร็จด้วยดีอาการชักของ HM หายดีและไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางบุคลิกภาพแถมระดับ IQ ของเขายังดีขึ้นอีกด้วยแต่ก็เกิดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือความทรงจำของเขามันหายไปนอกจากจะสูญเสียความทรงจำไปเกือบหมดแล้ว HM ก็ยังไม่สามารถสร้างความทรงจำใหม่ได้อีกด้วยเขาลืมว่าวันนี้วันอะไรพูดวกวนซ้ำๆจนถึงขั้นทานอาหารหลายมื้อติดต่อกันเมื่อสกอร์วิลล์บอกผลลัพธ์จากการผ่าตัดนี้กับวิลเดอร์ เพนฟิลด์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญอีกคนวิลเดอร์ก็ได้ส่งนักเรียนระดับปริญญาเอกของเขาชื่อเบรนดา มิลเนอร์ไปที่บ้านของพ่อแม่ของ HM ซึ่งเป็นที่ที่เขาใช้เวลาทั้งวันในการทำงานบ้านและดูภาพยนตร์คลาสสิกเป็นครั้งแรกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อทำการสังเกตเขาสิ่งที่เบรนดาค้นพบจากการทดสอบและการสัมภาษณ์อยู่หลายครั้งนั้นไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์กับการศึกษาความทรงจำแต่มันยังนิยามความหมายของความทรงจำขึ้นมาใหม่อีกด้วยหนึ่งในการค้นพบของมิลเนอร์ทำให้เราได้รู้ความจริงอย่างหนึ่งว่าถึงแม้ HM จะไม่สามารถสร้างความทรงจำใหม่ได้แต่เขาก็ยังสามารถเก็บข้อมูลไว้ได้นานพอที่จะทำให้เขาพูดจบประโยคหรือหาห้องน้ำเจอเมื่อมิลเนอร์ทำการสุ่มตัวเลขเขาก็สามารถจำมันได้ถึง15นาทีโดยการพูดมันซ้ำๆอยู่เรื่อยๆแต่พอ5นาทีต่อมาเขาก็ลืมทุกอย่างเกี่ยวกับการทดสอบไปเรียบร้อยนักประสาทวิทยาศาสตร์เคยคิดว่าความทรงจำนั้นมีเพียงรูปแบบเดียวและความทรงจำทั้งหมดนั้นเหมือนกันและถูกจัดเก็บไว้ทั่วทั้งสมองผลการทดสอบของมิลเลอร์ไม่ใช่แค่การค้นพบแรกที่นำไปสู่การค้นพบความแตกต่างระหว่างความจำระยะสั้นและระยะยาวที่ทุกคนในตอนนี้น่าจะรู้จักกันดีแต่มันยังแสดงให้เห็นได้ว่าสมองแต่ละส่วนมีหน้าที่ที่แตกต่างกันในตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าการสร้างความทรงจำนั้นมีหลายขั้นตอนหลังจากข้อมูลการรับรู้ในขณะนั้นได้รับการแปลงชั่วคราวโดยเซลล์ประสาทในเปลือกสมองก่อนที่จะเดินทางไปยังฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นที่ที่มีโปรตีนชนิดพิเศษที่จะช่วยเสริมความแข็งแรงของการเชื่อมต่อของไซแนปส์บริเวณเปลือกสมองถ้าหากเหตุการณ์นั้นมันมีผลกระทบมากพอหรือเรานึกถึงมันเป็นครั้งคราวในช่วง 2-3 วันแรกฮิปโปแคมปัสจะส่งความทรงจำนี้กลับไปยังเปลือกสมองเพื่อจัดเก็บไว้อย่างถาวรถึงจิตใจของ HM จะสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกแรกที่มีต่ออะไรบางอย่างได้แต่เมื่อไม่มีฮิปโปแคมปัสทำหน้าที่ช่วยบันทึกความทรงจำความรู้สึกเหล่านั้นมันก็จะจางหายไปเหมือนกับการเขียนข้อความบนหาดทรายแต่นี่ไม่ใช่ความแตกต่างเกี่ยวกับความทรงจำเพียงอย่างเดียวที่มิลเนอร์ค้นพบในการทดลองที่เป็นที่รู้จักกันดีในปัจจุบันมิลเนอร์ได้บอกให้ HM วาดดาวดวงที่3ในช่องว่างแคบๆระหว่างดาวดวงแรกและดวงที่2ที่มีจุดกึ่งกลางร่วมกันโดยที่เขาจะเห็นกระดาษและดินสอได้จากในกระจกเท่านั้นในตอนแรกเขาก็ทำมันได้ไม่ดีนักซึ่งก็เหมือนกับใครหลายคนที่ต้องมาทำอะไรแปลกๆแบบนี้แต่ที่น่าแปลกใจคือเขาทำได้ดีขึ้นหลังจากทำมันซ้ำเรื่อยๆแม้ว่าเขาจะจำอะไรเกี่ยวกับการวาดครั้งก่อนๆไม่ได้เลยสมองส่วนสั่งการที่เขาไม่สามารถควบคุมได้กลับจำสิ่งที่จิตรู้สำนึกของเขาลืมไปแล้วได้สิ่งที่มิลเนอร์ค้นพบก็คือความจำชัดแจ้งอย่างชื่อวันที่หรือข้อเท็จจริงนั้นต่างจากความจำเชิงกระบวนวิธีอย่างการปั่นจักรยานหรือการเซ็นชื่อตัวเองและในตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าความจำเชิงกระบวนวิธีนั้นจะใช้เบลซองแกงเกลียและเซเรเบลลัมซึ่งเป็นส่วนที่ยังอยู่ในสมองของ HM ความแตกต่างระหว่างรู้ว่าคืออะไรกับรู้ว่าทำยังไงนั้นก็ได้กลายเป็นรากฐานให้กับการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับความทรงจำทั้งหมดตั้งแต่นั้นมา HM ได้เสียชีวิตลงในวัย 82 ปีหลังจากใช้ชีวิตอันแสนสงบอยู่ในบ้านพักคนชราโดยตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นมีนักประสาทวิทยาศาสตร์มากกว่า100คนได้ทำการตรวจเขาทำให้สมองของเขานั้นเป็นสมองที่ถูกใช้ในการศึกษาวิจัยมากที่สุดในประวัติศาสตร์หลังจากที่เขาเสียชีวิตลงสมองของเขาถูกเก็บรักษาและถูกสแกนก่อนที่จะถูกผ่าออกเป็น 2,000 กว่าแผ่นเพื่อทำการถ่ายภาพแล้วสร้างแผนที่ดิจิทัลที่ละเอียดลงไปถึงระดับเซลล์สมองโดยขั้นตอนทั้งหมดนี้ถูกถ่ายทอดสดและมีผู้ชมมากถึง 400,000 คน
ถึงแม้ว่า HM จะใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตไปกับการลืมสิ่งต่างๆแต่เขาและสิ่งที่เขามอบให้กับการทำความเข้าใจความทรงจำของเราจะถูกจดจำไปอีกหลายชั่วอายุคน คุณเคยรู้สึกว่ายังไม่รู้จักร่างกายของตัวเองมากพอหรือไม่ สมัครเป็นสมาชิกช่องนี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งนับตั้งแต่ศีรษะล้านไปจนถึงการเติบโตของกล้ามเนื้อและทำไมเราจึงมีเส้นผมเป็นหย่อมๆเช่นนี้คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ